เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายยูเนดีวาบาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่ 4 จังหวัดปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตเรียนหารือท่านประธาน4 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่ 1การขาดแคลนน้ำประปาของชาวบ้านตำบลกะรุบีอำเภอกระเพาะได้รับเรื่องร้องเรียนจากเลขานายกอบต.กะรุบีนายอริสมันอเวกเซงว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำในการใช้อุปโภคบริโภคซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้ในชีวิตประจำวันทางอบต.ได้แก้ปัญหาโดยการนำรถน้ำไปแจกจ่ายทุกวันวันละหลายสิบคันขอให้ท่านประธานช่วยเร่งรัดงบประมาณประสานงานไปยังการประปาส่วนภูมิภาคเรื่องที่ 2ปัญหาที่ดินทับซ้อนเขตจังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลาได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3นายมัสแลนสามโตว่ามีที่ดินทับซ้อน6หมู่บ้านคือ3หมู่บ้านในอำเภอกระเพาะประกอบด้วยหมู่2หมู่5หมู่8และอำเภอรามันประกอบด้วยหมู่3หมู่5และหมู่6ไม่สามารถทำการรังวัดออกโฉนดได้และไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอบต.ในกรณีที่มีเหตุการณ์หรือภัยต่างๆได้จึงขอให้ท่านประธานประสานงานไปยังกรมที่ดินและกรมการปกครองด้วยครับเรื่องที่ 3ขอขยายผิวจราจรย่านชุมชนได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการจราจรคับคั่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอให้กรมทางหลวงได้เร่งอนุมัติการขยายผิวจราจรทางหลวงหมายเลข4060ตอนสายบุรีการุบีกม14+500ถึงกม16+875จากโรงพยาบาลกระเพาะถึงหน้าที่ว่าการอำเภอกระเพาะขอให้ท่านประธานประสานงานไปยังกรมทางหลวงด้วยครับเรื่องที่ 4ขอทางแยกและสัญญาณไฟจราจรซึ่งได้รับการร้องเรียนจากนายมูฮัมหมัดกาเมดากานายกอบต.มะนังดาลัมถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางระหว่างอำเภอสายบุรีและอำเภอกระเพาะมีการจราจรที่คับคั่งมีนักเรียนและพี่น้องประชาชนใช้เป็นเส้นทางหลักเพื่อเข้าตัวเมืองสายบุรีมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งและจุดกลับรถเดิมมีเหตุการณ์ลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่เหตุการณ์ความไม่สงบอยู่หลายครั้งจึงขอการสนับสนุนงบประมาณจากกรมทางหลวงในการก่อสร้างทางแยกทางหลวงหมายเลข42ตอนปาลัดกตช่วงกม153-000แยกมะนังดาลัมระหว่างทางหลวงหมายเลข4060ตอนสายบุรีการุบีขอให้ท่านประธานประสานงานไปยังกรมทางหลวงด้วยครับขอบคุณท่านประธานมากๆครับ